อะไรนู่นบินเครื่องบินเหรอปะเดินไปต่อชอบไหมเฮ้ยยิ้มหวานหน่อยเอาเร็วปะเดินไปลูกค้าอยู่ไหมไม่รู้เขาไม่อยู่ปะเดินไปเดินไปมานั่งชิงช้าปะไม่ติดตาค่อยๆวิ่งระวังร้อนปิดเกาะร้อนปิดเกาะร้อนได้ดีนะนั่งกับแม่นะชอบไหมบ๊ายบายก่อนนะวินบ๊ายบายก่อนเร็วไป